5อย่างนี้นะครับเป็น5อย่างที่คนที่ทำ YouTube นะครับจะต้องเซฟเอาไว้เก็บเอาไว้ตลอดนะครับเพราะว่าถ้าไม่เซฟเอาไว้นะครับ5อย่างเนี่ยเวลาที่คุณไม่ได้มีไว้ในตัวเครื่องหรือไม่ได้เซฟเอาไว้นะครับจะไม่สามารถเอาไปกรอกในแบบฟอร์มที่ทางซัพพอร์เตอร์นะครับเขาส่งมาให้นะครับแล้วเราก็กรอกลงไปเพื่อที่จะให้เรานะครับยืนยันสิ่งที่เป็นตัวของตัวเราเองนะครับที่เป็นเจ้าของโดยแท้จริงนะครับเพื่อที่เขาจะได้คืนช่องให้กับเรานะครับผมมั่นใจว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับที่คุณดูคลิปของผมจนมาถึงตอนนี้5สิ่งนี้แหละครับที่จะต้องเอาไปกรอกลงไปในแบบฟอร์มนะครับเพื่อส่งไปขอช่องYouTube หรือ Gmail ของเราคืนนะครับผมมั่นใจว่าหลังจากที่คุณมีหลักฐานสิ่งนี้นะครับที่ผมได้เอามาลงให้คุณได้ดูเหล่านี้นะครับแล้วก็เอาไปกรอกลงไปนะครับคุณได้ช่องคืนแน่นอนครับแล้วถ้ามีปัญหาอะไรหรือมีติดขัดตรงไหนนะครับคอมเมนต์ลงด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบทีละข้อนะครับตามที่ท่านสงสัยเพราะว่าแต่ละท่านแต่ละคนนั้นนะครับปัญหามันก็จะต่างกันไปนะครับโอเคครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพอครับหนาวครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับหิมะตกบายครับ